EVA เนอะค่ะไม่มีแบตเตอรี่หรือว่าโหลด ไฟแช็ก ลำโพงใช่ ใช่ ไห ไห ม มคะไม่มีเนาะ ค่ะอันนี้จะไปไทเปใช่ไหมคะ ใช่ โอ ค่ะ เคค่ะอันนี้ชื่อถูกต้องไหมคะถูกต้องใช่ไหมคะบนนี้ก่อนที่นั่งของคนท่านผู้โดยสารจะเป็นอันนี้นะคะโอเคไหม ค่ะ จะอยู่ โอเค เป็นตรงโซนนี้นะคะโอเคใช่ไหมคะ ค่ะ 2 ใบเนาะ ค่ะ โอเคค่ะสามารถขอมือได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีทานสิทธิ์ด้วยต้องใช้4 ใบเลยนะคะ ทานสิทธิ์นะคะผู้สั่งเป็นไฟล์ต่อใช่ไหมคะ ใช่ ผู้สั่งจะมาสปอร์ตได้เลยนะคะเอาไปเอาไปเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะ ข ค อบ รับ คุณค่ะขอบคุณเดี๋ยวเทียบร่องก่อน โ
We have just landed at Taiwan Taoyuan International Airport. กี่โมงแล้วล่ะเราดูนาฬิกาสิทรานสเฟอร์เคาน์เตอร์ 当你打开行李箱时，请小心箱内物品，以免滑落。如果需要协助，This is the Access Express bound for Haneda Airport, with direct service to the Toei Asakusa Line and the Keikyu Line. Until Oshiage Skytree, this train will stop at en route at Higashimatsuno, Takasago, Aoto.
The local train will arrive shortly on track 1. Please stand behind the yellow line. 深夜柱、お出口は左側です。新京成線はお乗り換えです。The next station is 南浦和 JM25. The doors on the left side will open. ลิฟต์กำลังลงแปลกมากเลยภาษาไทยไม่มีสงสัยมากเลยว่ะเรื่องนี้คนไทยเราทำยังไงกันเดินได้สองทางนะไปโรงแรมอ่ะคือลัดล้อไปทางนี้เนี่ยกับอีกทางหนึ่งคือเดินถนนใหญ่ถุงมืออะไรอ่ะแล้วมีเหรอไม่รู้อะแล้วทางนี้มันเข้าได้อีกเหรอเพราะว่าตอนที่เขาสตรีทวิวดูอ่ะมันปิดไงไม่รู้ว่าเพราะเป็นช่วงโควิดหรือเปล่าเนี่ยถึงแล้วเนี่ยมองขึ้นไปอะเล็บโอมีอะนี่เต็มเลยอ๋อ thank you thank you ต้องเป็นสีดำแล้วอย่างงี้เท่าไหร่มันก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย แต่
แต่บ้านเขาก็ดีเนาะเขาหัวแบนแล้วมันก็ดูน่ารักดีเนาะ ดูดิ ไม่มีสายนี่หว่า ดูดิบางอันทำเอง เดี๋ยวนี้ เฮ้ยแต่นี่น่ารัก นี่น่าเอามาต่อ อันนี้มันต่ออ๋อว่ามันต่อมาแล้วมันน่ารักนะเนี่ย อืม แต่ดูรูปมันก็เหมือนจะสวยนะเนี่ย1,000 บาทอันนั้นไม่เขียนหรอ แล้วมันตัวก็ดูแบบว่าไม่ได้แพงเวอร์นะก็ซื้อให้ครบไปเลยดีกว่า เดี๋ยววันหลังบิ๊กมันก็มีทุกที่ไหมก็คือถ้าสมมติเราไปอากิอะแล้วมันไม่เจออะก็ไม่เป็นไรก็นั่งรถกลับมาที่นี่ เฮ้ยพูดอย่างเงี้ย นี่เราเล่นอย่างงี้บ้างไหมล่ะ หนักนะเนี่ยอิ๊วอะไรฮิคารุเซียนโกะ อืม เฮ้ยเนี่ยอะไรอ่ะเหรอ เกมการ์ดไม่รู้เกมการ์ด น่ารักดีอ่ะ เขาเรียกอะไรบอร์ดเกม นี่อันนี้เพราะว่าเหมือนเคยเห็นคนต่อแล้ว ถ่ายรูปมา มันก็สวยดีนะภาคใหม่เหรออวกาศเหรอ นอกเหรอ มันก็เกมเนี่ยที่อยากจะเล่นเนี่ยเนนโดรอยมาถึงนี่เลยปะเนี่ย อุปกรณ์เนนโดรอยเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ Nintendo นี่ไหนพวงมาลัยเธอ ไม่เห็นนะ เขาไม่คิดอะไรหรือเปล่านู้นเปล่าในตู้ แฟนก็อัปเดตก็มีประมาณนั้นแหละไอ้ตรงโซนของเล่นอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วตั้งแต่มายังไม่ได้หมุนเลยไม่น่าเชื่อ หมดนี่เลยไหม มันมีหลายแบบมากเลยนะเนี่ยใช่ไหม อยากได้แบบว่าของชินจังอ่ะ เป็นตัวไหนก็ได้เนาะ ถ้าเกิดมันเลยกลายเป็นจริงจังไปโลก ไม่รู้เราการใช้ปองครั้งแรกยังมีปัญหา โอเค thank you กว่าจะได้ลูกนี้มันช่างยากเย็นเอาหมุนตู้นี้น่ารักมากโอ้ยตัวก็ได้ ก็น่ารักอยู่ดี ถ้าสามีเลิกนะอ่ะหมดอ้าวไม่ได้ดูอ่ะ หมุนออกมาตัวหนึ่งแล้วก็หยอดเข้าไปอีก4 เหรียญพอหมุนมาก็ไม่มีอะไรออกมาเลย ก็คือต้องเรียกเขามาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ซ่อมตู้ชินจัง อันนี้ก็ต้องมาเอาเหรียญคืนได้อีกเพราะว่าอันนี้หมดนี่เนาะหวังว่าใส่ไปมันเหรียญจะไม่มีปัญหาอีกนะ คือถ้าอันนี้มีปัญหาอีก วันนี้เลิกเล่นก่อนนะโอเคจอดเหรียญครบลูกใหญ่มากเลยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวซ้ำอยู่ จะเป็นกล่องคนละสีกันนะ น่ารักเนาะถ้าได้แฮร์รี่ก็จบเลย แล้วก็หมดแล้วป่ะ หมดแล้วป่ะเหรียญ ก็ชุด แฮร์รี่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะออกมาซ้ำก็ยังจะเล่น พอแล้ววันนี้แค่นี้ก่อน 2,000 เยนก็บอกว่าจะไม่กิน อ๋อเอาไว้เป็นไม้ตาเวลาไม่มีอะไรกิน นี่ไม้
ตายตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ แต่ท่านเนี่ยคือรอดตาย แต่คนน้อยดีจังเอาโคโค่เหลือร้านที่สี่แต่โคโค่ก็ง่ายๆดีนะดีไหมมาใช่ไหมมาแล้ว มันดูน่ากินกว่าเดิมอะมันดูนุ่มมากนะชิมก่อนหมูที่นี่เขาทอดแบบแป้งมันบางไงเหมือนเกล็ดขนมปังมันเล็กกว่าที่บ้านเรา